ไม่มีพอแล้วเราจะไปเป็นรถไฟแล้วค่ะตามเลยนะคะรถไฟเลยไว้นี่เดี๋ยวเดินตามแล้วก็ต้องจับเอวเพื่อนด้วยค่ะไม่งั้นจะตกขบวนค่ะเดินตามหน่อยแรงอยู่ไงท่าเร็วรถไฟค่ะยังไม่ไปค่ะที่ต้นตามต้องมองด้วยนะว่าจะไปทางไหนเป็นอะไรเอาพี่ไปก่อนอ้าวรถไฟหลุดแล้วค่ะเรือมาเรียบร้อยแล้วค่ะทางสถานีรอค่ะนี้จับเอวอ้าวน้องเกดตกรถไฟแล้วเร็วขึ้นไปจับมาที่พี่เขาโอเคถ้าไม่เห็นเป็นไปดีกว่าลองจะลอยน้ำได้หรือเปล่านะโอ้สวยงามจังเลยใช้เรือใบแล้วนะเนี่ยแต่ว่าพี่มะพร้าวมันจะลอยได้จริงหรือเปล่าเราไปลองดูไหมงั้นเราไปลองดีกว่าเห็นน้ำอยู่เด็กๆช่วยลุ้นนะว่าเรือมันจะลอยน้ำได้หรือเปล่าโอ้ยตื่นเต้นจังเลยว้าวมันลอยไปเนี่ยเด็กๆลูกก็ยืนดูได้นะคะอยู่ในที่ของตัวเองนะคะยืนอยู่ในที่ของตัวเองนะคะมันลอยได้จริงๆด้วยอยู่ที่ไม่ต้องเดินโอ้มันลอยได้เต้นโอทะเลแสงงามฟ้าสีครามสดใสดูดีมาเลยมองเห็นเรือใบมาเป็นไทยน้ำกินปูเด็ดชูแอบ
เดินเลยลูกเดินเสียย่างมาเลยค่ะ เดินไปแล้ว